ดีทุกคนเราชื่อบิวนะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฝากหัวใจไว้ด้วยก็ได้นะคะยอดเลยอ่ะไม่เห็นจะน่ารักเลยชีโอ้ยทำไมต้องมาคู่อย่างนี้ด้วยเนี่ยแล้วต้องรดน้ำแปลงเกษตรตั้ง2 อาทิตย์ร้อนก็ร้อนบิวแกรถไปก่อนเลยนะเราร้อนอ่ะโอเคปาล์มเราซื้อน้ำมาให้อ่ะจะได้หายเหนื่อยนี่ปาล์มเราซื้อน้ำมาให้เหนื่อยปะ เหนื่อยมาก ไปพี่แกเป็นไรอ่ะเพื่อนหมดเลย เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดหน้าฉันไปเช็ดก่อนก็ได้อ่ะโอ้ยรถต่อด้วยนะบิว